วัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะเวลาที่เราเห็นแอปพลิเคชันล้ำๆหรือว่าระบบ AI ที่มันดูแสนจะฉลาดล้ำลึกเนี่ยภาพแรกที่หลายคนนึกถึงคืออะไรคะส่วนใหญ่คนก็จะนึกถึงหน้าจอสีดำๆเนาะที่มีโค้ดภาษาอังกฤษวิ่งระยิบระยับเหมือนในหนังไซไฟใช่ไหมครับใช่ใช่แบบนึกว่าตัวเองเป็นแฮกเกอร์อะไรแบบนั้นแต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือโค้ดที่ดูซับซ้อนมหาศาลพวกนั้นเนี่ยมันเป็นแค่เปลือกนอกค่ะเพราะรากฐานที่แท้จริงของซอฟต์แวร์ระดับโลกมันไม่ได้เริ่มที่ปลายนิ้วรัวคีย์บอร์ดนะคะอือฮึแต่มันเริ่มที่กระดาษเปล่ากับการจัดระเบียบความคิดในสมองมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดที่คนมักจะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มสร้างอะไรเลยเพราะเราด่วนสรุปไปเองว่าการเขียนโปรแกรมคือการต้องมานั่งท่องจำภาษาต่างดาวเราก็สร้างกำแพงปิดกั้นตัวเองแล้วล่ะครับอ่าฮะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยแก่นแท้ของมันคือเรื่องของสถาปัตยกรรมทางความคิดล้วนๆเลยครับโอเค ถ้างั้นเรามาลองแยกแยะเรื่องนี้กันดูค่ะ สำหรับภารกิจการเจาะลึกข้อมูลของเราในครั้งนี้ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเลยนะคะ นั่นคือการถอดรหัสกระบวนการเปลี่ยนผ่านจากแนวคิดที่เป็นนามธรรม หรือแบบสิ่งที่เราวาดภาพอยู่ในหัวนะคะ ให้ออกมาเป็นโค้ดที่ทำงานได้จริง ครับผม โดยเราจะอิงจากข้อมูลเบื้องหลัง พื้นฐานโครงสร้างข้อมูล และการออกแบบอัลกอริทึม คือถ้าเราจะสวมหมวกสถาปนิกในโลกดิจิตอลเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องปรับโหมดเลยก็คือเลิกสนใจก่อนครับว่าจะต้องพิมพ์คำสั่งบรรทัดนี้ว่าอะไรอ๋อ คือให้ข้ามเรื่องการพิมพ์โค้ดไปก่อนเลย ใช่ครับให้พุ่งความสนใจไปที่คำว่าทำไมหรือเหตุผลเบื้องหลังก่อนเลยกลไกของโครงสร้างข้อมูลพวกนี้มันทำงานยังไงทำไมเราถึงต้องออกแบบมันแบบนี้ ก่อนที่จะลงมือสร้างจริงครับอือหือถ้างั้นถ้าเราเป็นสถาปนิกเนี่ยก่อนจะวาดแปลนตึกระฟ้า เราก็ต้องรู้จักสเปคของวัสดุก่อนใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับในโลกของคอมพิวเตอร์ข้อมูลที่เลขที่สุด หรือที่เราเรียกว่าชนิดข้อมูลพื้นฐานเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนก้อนอิฐเลยค่ะ คือจะมีการกำหนดขนาดพื้นที่หน่วยความจำเอาไว้แบบชัดเจนเป๊ะๆเลย อย่างตัวอักขระตัวเดียวก็กินพื้นที่8บิตหรือ1ไบต์ครับถ้าเป็นจำนวนเต็มก็16บิตใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็32บิตส่วนพวกเลขทศนิยมก็จะมีแบบ32บิตแล้วก็ตัวใหญ่สุดคือ64บิตคือแบบเอาตรงๆนะคะว่าไงครับพอเริ่มได้ยินเรื่องบิตเรื่องไบต์เนี่ยความรู้สึกดิฉันเหมือนกำลังโดนบังคับให้ท่องตารางธาตุสมัยมัธยมเลยค่ะโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับใช่ค่ะคือทำไมคอมพิวเตอร์มันถึงต้องมาจู้จี้จุกจิกกับเรื่องขนาดพื้นที่ด้วยคะสมมุติเวลาเราจะจำชื่อเพื่อนสักคนเราก็แค่จำชื่อว่าสมชายไม่เห็นต้องมานั่งกะพื้นที่ในสมองเลยว่าโอเคชื่อสมชายยาว6ตัวอักษรฉันต้องกันพื้นที่สมองไว้48บิตนะเป็นยามเปรียบเทียบที่เห็นภาพความต่างระหว่างสมองคนกับเครื่องจักรได้ชัดมากเลยครับคือที่คอมพิวเตอร์มันต้องจู้จี้เรื่องขนาดเนี่ยมันเป็นเพราะกลไกความสัมพันธ์ของการนำข้อมูลเข้าและออกจากหน่วยความจำครับยังไงคะเนี่ยลองจินตนาการแบบนี้ครับสมมุติว่าหน่วยความจำคอมพิวเตอร์คือโกดังเก็บสินค้าขนาดมหึมาเลยนะครับอ่ะฮะกดดังใหญ่ๆเลยใช่ครับแล้วถ้าเรามีของชิ้นเล็กนิดเดียวอย่างแหวนหนึ่งวงแต่เราไม่ยอมบอกผู้ดูแลโกดังว่าของชิ้นนี้ขนาดมันเท่าไหร่เขาอาจจะเผื่อเหนียวโดยการจองพื้นที่คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่สุดเพื่อเก็บแหวนวงนั้นวงเดียวเลยก็ได้นะครับโอ้โหถ้าทำแบบนั้นก็ดังใหญ่แค่ไหนก็เต็มสิคะเปลืองพื้นที่แย่เลยนั่นแหละครับปัญหาหรือในมุมกลับกันนะถ้าเรามีรถบรรทุก10ล้อแต่ดันไปบอกโกดังว่าขอพื้นที่นิดเดียวพอแล้วเราพยายามเอารถ10ล้อเนี่ยไปยัดใส่ในช่องเก็บตู้เซฟเล็กๆข้อมูลมันก็จะล้นออกมาครับแบบนี้ก็พังเลยสิคะใช่ครับเกิดความเสียหายหรือทำให้โปรแกรม crash ไปเลยนี่คือเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมเราต้องเลือกก้อนอิฐให้ตรงสเปคครับอย่างเช่นถ้าเราจะเก็บข้อมูลอายุคนเราก็ควรใช้ก้อนอิฐขนาดเล็กๆเพราะอายุคนบนโลกนี้ยังไงก็ไม่เกิน150ปีแน่ๆใช่ไหมครับจริงด้วยค่ะแต่ถ้าเราจะเก็บข้อมูลงบประมาณประเทศเราอาจจะต้องใช้ชนิดข้อมูลที่กินพื้นที่64บิตเพื่อรองรับตัวเลขมหาศาลพร้อมจุดทศนิยมการเลือกวัสดุให้เป็นจึงเป็นกุญแจสำคัญสุดครับอ๋อพอเข้าใจตรรกะแบบนี้แล้วมัน make sense มากเลยค่ะแล้วมันมีอีกคำหนึ่งในข้อมูลที่น่าสนใจคือคำว่า unsigned หรือการไม่คิดเครื่องหมายลบคือให้เริ่มนับจากศูนย์ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ขอเดาตรรกะเลยนะคะลองดูครับ
มันเหมือนกับว่าเราดึงเอาพื้นที่ฝั่งตัวเลขติดลบที่เราไม่ได้ใช้แน่ๆมาโปะให้ฝั่งตัวเลขบวกเพื่อให้เราเก็บค่าได้มากขึ้นเป็น2 เท่าใช่ไหมคะวิเคราะห์ได้เฉียบขาดมากครับ ใช่เลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติเรากำลังเขียนโปรแกรมนับจำนวนประชากรที่เดินเข้าห้างสรรพสินค้าจำนวนคนเนี่ยมันไม่มีทางติดลบอยู่แล้วถูกไหมครับ อ่าฮะไม่มีใครเดินเข้าห้างแล้วนับเป็น-1 คนแน่นอนค่ะ การใส่คำว่า unsigned เข้าไป ก็คือการบอกคอมพิวเตอร์ว่าไม่ต้องการพื้นที่เผื่อเลขติดลบนะ เอาพื้นที่นั้นไปขยายให้เพดานเลขบวกทั้งหมดเลย มันเป็นเทคนิคการขยายความจุโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อพื้นที่หน่วยความจำเพิ่มเลยแม้แต่นิดเดียวครับ แหมเหมือนได้พื้นที่คลังสินค้าเพิ่มมาฟรีๆเลยนะคะเนี่ย คุ้มค่ามากครับ ทีนี้พอเรามีก้อนอิฐพื้นฐานพวกนี้ปุ๊บเราก็เอามันมาประกอบร่างกันเป็นระดับที่2ค่ะซึ่งก็คือข้อมูลเชิงโครงสร้างมันเหมือนแบบเอาอิฐมาเรียงเป็นห้องเป็นตู้เก็บเอกสารแล้วโดยเริ่มจากสิ่งที่ใหญ่ที่สุดคือแฟ้มข้อมูลย่อยลงมาเป็นระเบียนและจุดที่เล็กที่สุดคือฟิลค่ะลองยกตัวอย่างสถานการณ์จริงให้ทุกคนเห็นภาพโครงสร้างนี้ชัดๆหน่อยสิครับ ได้เลยค่ะสมมุติว่าเราเดินเข้าไปในห้องทะเบียนของมหาวิทยาลัยนะคะเราจะเจอแฟ้มประวัตินักศึกษาทั้งตู้เลยเนี่ยแหละคือแฟ้มข้อมูลพอเปิดแฟ้มออกมาเราเจอประวัติของนักศึกษาแต่ละคนแต่ละแผ่นกระดาษก็คือระเบียนนั่นเองค่ะอือหือ และในกระดาษของนายสมชายก็จะมีช่องให้กรอกข้อมูลย่อยๆ เช่น รหัสนักศึกษา 63001 ชื่อนายสมชายเหมาะสม คะแนนสอบ 50ไอข้อมูลรหัส ชื่อ คะแนนพวกนี้แหละค่ะ คือฟิลเลยค่ะ เห็นภาพเลยครับ ซึ่งมันก็เกิดจากการเอาอิฐก้อนเล็กๆ อย่างชนิดข้อมูลตัวเลขหรือตัวอักษรที่เราคุยกันเมื่อกี้ มาจัดหมวดหมู่ให้มันมีความหมายในโลกความเป็นจริงนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบทั้งหมดเลยครับ เมื่อเรามีวัสดุพื้นฐานพร้อม มีวิธีจัดเก็บตู้เอกสารพร้อม ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุดก็คือ การบอกให้เครื่องจักรหรือคอมพิวเตอร์รู้ว่า จะต้องจัดการกับข้อมูลพวกนี้ตามลำดับขั้นตอนยังไง ฮะ ซึ่งมันจะนำเราไปสู่เรื่องของเครื่องมือที่ใช้เป็นสะพานเชื่อมความคิด ระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ครับ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือนแบบทางแยกของคนที่เริ่มเรียนเขียนโปรแกรมเลย คือเมื่อเรามีความคิดในหัว เราจะสื่อสารมันออกมายังไง เครื่องมือตัวแรกที่ข้อมูลพูดถึงคือ pseudocode หรือรหัสจำลองค่ะ หน้าตามันจะเป็นคำสั่งกึ่งภาษาคนกึ่งคอมพิวเตอร์ อือหือ อย่างเช่นกำหนดให้ยอดรวมเท่ากับ0รับค่าที่ 1 รับค่าที่ 2เอาค่ามาบวกกันแล้วก็แสดงผลลัพธ์ออกมา คือขอถามแทนคนทั่วไปเลยนะคะ ได้ครับ มองแว็บแรกมันเหมือนคนพยายามจะเขียนโค้ดแต่เขียนผิด grammar ค่ะทำไมเราไม่ข้ามไปพิมพ์โค้ดภาษา Python หรือ Java ของจริงเลยล่ะคะ เสียเวลามานั่งเขียนรหัสจำลองพวกนี้ทำไมให้มันซ้ำซ้อน สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือ pseudocode มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสกัดเอาความกังวลทิ้งไปครับ ความกังวลเหรอคะ ใช่ครับ เวลาเรากระโดดไปเขียนโค้ดภาษาโปรแกรมจริง ๆ ทันทีเนี่ย เราต้องพะวงกับไวยากรณ์หรือ syntax ของภาษานั้นๆ ลืมใส่เครื่องหมายวงเล็บ ลืมเว้นวรรค หรือพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ผิดนิดเดียว โปรแกรมก็พังแล้วครับ หน้าจอแดงเถือกแจ้งerror ไปหมด ความคิดให้ออกมาเป็นลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องก่อนครับ ฟังแล้วเหมือนสถาปนิกที่สเก็ตช์ภาพแปลนด้วยดินสอคร่าวๆ เพื่อคุยคอนเซปต์ให้จบ ก่อนจะไปลงรายละเอียดสีจริงในพิมพ์เขียวเลยนะคะเนี่ย เป๊ะเลยครับ แล้วมันก็มีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่มาคู่กันเลยค่ะ คือผังงานหรือ flow chart อันนี้จะเปลี่ยนจากตัวหนังสือมาเป็นรูปภาพสัญลักษณ์แทน เช่น วงรีคือจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกล่องประมวลผล สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือการรับหรือแสดงผล คำถามต่อเนื่องเลยค่ะ ครับผม ถ้าซูโดโค้ดมันช่วยเคลียร์ตรรกะได้ระดับหนึ่งแล้ว เราจะมานั่งวาดรูปเรขาคณิตพรุ่งนี้อีกทำไมคะเนี่ย ลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองเวลาอ่านตัวหนังสือดูสิครับ เราจะอ่านจากบนลงล่างแบบเส้นตรงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เรียงบรรทัดลงมาเลย การบังคับให้เรากางความคิดทั้งหมด ออกเป็นกระแสการไหลหรือโฟลว์บนหน้ากระดาษ หืกางออกมาให้เห็นชัดๆเลย พอเราเปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นภาพสัญลักษณ์ มันจะทำงานกับสมองซีกขวาของเราทันทีครับ เราจะมองเห็นภาพรวมจากมุมสูงว่า ถ้าข้อมูลไหลมาถึงจุดนี้ มันมีทางแยกไปไหนได้บ้าง มีจุดที่ข้อมูลวิ่งวนตีกลับมาที่เดิมหรือเปล่า หรือว่ามีจุดไหนที่เป็นทางตัน นี่คือการหารอยรั่วของสถาปัตยกรรมก่อนลงมือสร้างจริงเลยครับ ฮะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ดิฉันเรียกว่าการมองเห็นสถาปัตยกรรมที่แท้จริง พอเราเห็นภาพรวม
เราจะรู้เลยว่าเส้นทางมันไม่ได้ราบเรียบเป็นเส้นตรงเสมอไป ซึ่งการที่สัญลักษณ์เหล่านั้นจะเชื่อมโยงกันจนเป็นกลไกที่ทำงานได้เนี่ยมันต้องมีโครงสร้างรับน้ำหนักค่ะ ใช่ครับ ซึ่งสิ่งนี้นำเราไปสู่กฎ3ข้อแห่งตรรกะที่เป็นหัวใจของอัลกอริทึมทุกตัวบนโลกใบนี้เลย เริ่มจากกฎข้อที่1ค่ะคือสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดการทำงานแบบเป็นลำดับ ถ้าให้สรุปโครงสร้างแบบเป็นลำดับสั้นๆ ก็คือ การทำงานจากบนลงล่างสายไปขวา เดินตามลูกศรแบบไม่มีการแวะข้างทางเลยครับ เหมือนการคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมเลยค่ะ เริ่มต้นปุ๊บ รับค่าความกว้างฐาน รับค่าความสูง โยนเข้าไปในกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพื่อคำนวณ แล้วแสดงผลออกมา จบเลย ไม่มีคำถามระหว่างทาง ถ้าให้เทียบกับชีวิตจริง มันก็คงเหมือนเราทำตามสูตรทำอาหารแบบเป๊ะๆเลยค่ะ หยิบชาม ใส่แป้ง ใส่น้ำตาล อบ15นาที แล้วก็คาดหวังว่าจะได้เค้กออกมา เป็นการอธิบายที่เห็นกระบวนการมากครับ แต่นี่แหละคือประเด็น งานในโลกความเป็นจริงมันไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบสูตรอาหารเสมอไปนะสิครับ ยังไงคะ สมมติสูตรบอกให้อบ 15 นาที แต่เตาอบของแต่ละบ้านมันให้ความร้อนไม่เท่ากัน เกิดเตาอบที่บ้านคุณมันร้อนจัดล่ะ โครงสร้างแบบเป็นลำดับ มันจะไม่รับรู้ความผิดปกติอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันจะตั้งหน้าตั้งตาอบไปจนครบ 15 นาที แล้วผลลัพธ์ก็คือ เค้กไหม้เป็นตอตะโกนแน่นอนค่ะ ใช่เลยครับ โอ้โห เห็นภาพความพินาศเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะ ชีวิตจริงมันถึงต้องรู้จักตัดสินใจ และนั่นคือกฎข้อที่ 2 การทำงานแบบเลือกทำค่ะ ตรงนี้แหละที่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกลายเป็นพระเอกของงานเลยแบ่งได้ 3 ระดับนะคะ มีอะไรบ้างครับ ระดับแรกทางเลือกเดียวคือเช็คเงื่อนไขก่อนเลย ถ้าเป็นจริงถึงจะเดินเข้าไปทำถ้าเป็นเท็จก็เดินผ่านไปเลยไม่สนใจ ระดับที่ 2 ทางเลือกหรือ if else อันนี้คือมีทางแยกซ้ายขวาชัดเจนละ ถ้าจริงไปซ้ายถ้าเท็จไปขวาไม่มีการอยู่เฉยๆค่ะ อือฮึ และระดับที่ 3 หลายทางเลือก คือเอาสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดมาต่อกันหลาย ๆ ชั้น เพื่อกรองเงื่อนไขไปทีละสเต็ปค่ะ ตรงนี้แหละครับที่เป็นก้าวกระโดดที่สำคัญที่สุดของวิวัฒนาการทางคอมพิวเตอร์เลย ดิฉันกำลังคิดว่าไอ้เจ้ากล่องตัดสินใจแบบ if else เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางแยกธรรมดานะคะ แต่มันคือประการป้องกันระบบพินาศเลย ลองนึกถึงระบบพื้นฐานที่สุดอย่างตู้ ATM ก็ได้ค่ะ ยังไงครับ ลองว่ายมาเลย คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราเสียบบัตรกดรหัสถูกแล้วตู้จะคายเงินออกมานะคะ กล่องข้าวหลามตัดมันต้องทำงานหนักมาก เพื่อถามว่าถ้าจำนวนเงินในบัญชีคุณมากกว่า 1,000 บาท และคุณขอถอนเงินไม่เกินยอดที่มี แล้วตู้ถึงจะคายเงินออกมา มิฉะนั้นห้ามจ่ายเงินเด็ดขาด และให้พิมพ์สลิปแจ้งว่ายอดเงินไม่พอ เห็นภาพชัดเจนมากครับ คือแบบถ้าไม่มีกล่องข้าวหลามตัดนี้ ธนาคารคงล้มละลายไปตั้งแต่วันแรกที่เปิดตู้ ATM เลยค่ะ ยิ้มเลยครับ เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นความเสียหายถ้าเราไม่มีตรรกะข้อนี้ และถ้าเราขยายสเกลตู้ ATM ออกไปให้กว้างขึ้นระดับโลกเนี่ย เราจะพบว่าสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนี่แหละ คือจุดกำเนิดของสิ่งที่มนุษย์เราเรียกว่าความฉลาดครับ ความฉลาดของ AI เหรอคะ ใช่ครับ การที่รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติสามารถตัดสินใจเบรกกระทันหัน เมื่อเซ็นเซอร์เจอคนข้ามถนน หรือการที่แชทบอทสามารถตอบโต้กับเราได้เหมือนมนุษย์ รากฐานของมันก็คือโครงสร้าง if else เหล่านี้นี่แหละครับ ที่ถูกสถาปนิกนำมาสอนทับกันเป็นหมื่นเป็นแสนชั้น อือหือโห ประโยคเมื่อกี้ทำเอาตาสว่างเลยนะคะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดคือรากฐานความฉลาดของ AI ฟังดูทรงพลังมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ความฉลาดยังไม่ใช่ขีดสุดของการประมวลผลนะคะ มันยังมีกฎข้อที่ 3 รออยู่ค่ะ ข้อนี้แหละครับของจริง ซึ่งเราขอยกให้เป็นผลงานชิ้นเอกของมวลมนุษยชาติในการสั่งการเครื่องจักรเลย นั่นคือการทำงานแบบทำซ้ำหรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่าการวนลูปนั่นเองค่ะ กฎข้อนี้คือการทำลายขีดจำกัดทางกายภาพอย่างแท้จริงเลยครับ คือก่อนอื่นลูปมันแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆ ค่ะ แบบแรกคือแบบรู้จำนวนรอบที่แน่นอนตายตัวหรือ fix เครื่องมือที่ใช้คือคำสั่ง for loop แบบที่ 2 คือแบบที่ต้องอาศัยเงื่อนไข ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะจบรอบที่เท่าไหร่ ใช้คำสั่งอย่าง while loop คือสั่งให้ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จค่ะ ใช่ครับ ตรวจสอบเงื่อนไข 3. ทำงานตามคำสั่ง และ 4. เปลี่ยนแปลงค่าเพื่อเตรียมขึ้นรอบใหม่ อือฮึ ซึ่งความอัจฉริยะคือสถาปนิกสามารถมัดรวมทั้ง 4 กลไกนี้ ยัดลงไปในโค้ดแช่บรรทัดเดียวได้เลย อย่างใน Python ที่เขียนแค่สั่งให้ for i run จาก 1-6 จบเลย จัดการทุกอย่างให้เสร็จสับ การออกแบบคำสั่งที่ควบรวมกลไกความซับซ้อนให้เหลือบรรทัดเดียวได้ ถือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งของการออกแบบภาษาคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยค่ะทำไมเราต้องวนลูป
ทำไมการเปลี่ยนจากรูปแบบเป็นลำดับปกติ มาการหมุนวนถึงถูกยกย่องว่าเป็นผลงานระดับมาสเตอร์พีซคะสมมุติดิฉันจะเขียนโปรแกรมบวกเลขคะแนนสอบของนักเรียน 5 คน ก็แค่รับค่าคนที่ 1 บวกใส่ยอดรวมทำแบบนี้เรียงลงมา 5 บรรทัดมันก็ได้ผลลัพธ์เท่ากันนี่คะ เป็นประเด็นที่ชวนให้ฉุกคิดมากครับ ทำไมเราต้องวนลูป ถ้าคุณมีนักเรียนในห้องแค่ 5 คน การเขียนโค้ดรับค่าแบบบรรทัดต่อบรรทัดมันก็อาจจะดูไม่เป็นปัญหาอะไรใช่ไหมครับ อ่ะฮะ ก็ดูง่ายดีออกค่ะ แล้วลองจินตนาการว่าวันหนึ่งคุณต้องรวมคะแนนสอบระดับประเทศของนักเรียนสัก 500,000 คนดูสิครับ เฮ้ย 500,000 บรรทัดเลยเหรอคะ ไม่ไหวแล้วมั้งคะ ใช่ครับ การเขียนโค้ดแบบเป็นลำดับเรียงกัน 500,000 รอบ มันคือฝันร้ายของวิศวกรซอฟต์แวร์ชัดๆ มันทั้งซ้ำซ้อน เสียเวลาในการเขียน และที่สำคัญที่สุด ถ้าวันหนึ่ง คุณต้องการแก้สูตรการคิดคะแนน คุณต้องไล่ตามแก้โค้ดใหม่ทั้ง 500,000 บรรทัดนะครับ แค่นึกว่าจะต้องกวาดสายตาหาบรรทัดที่พิมพ์ตกไป1 ตัวอักษรในโค้ดครึ่งล้านบรรทัด ดิฉันก็ขอเดินไปยื่นใบลาออกแล้วละค่ะ นั่นแหละครับ การวนลูปคือสัญลักษณ์ของเส้นแบ่งที่ชัดเจนที่สุด ระหว่างศักยภาพของมนุษย์กับศักยภาพของเครื่องจักร ยังไงคะ ธรรมชาติของมนุษย์เรามีความสามารถทางตรรกะและการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครับ แต่เรามีจุดอ่อนร้ายแรงทางกายภาพก็คือความเบื่อหน่ายและความเหนื่อยล้า ถ้าผมให้คุณบวกเลขพันครั้ง คุณอาจจะทำได้ในรอบแรกๆ แต่พอถึงรอบที่100คุณจะเริ่มหงุดหงิดสมาธิหลุด และเริ่มคำนวณพลาด จริงค่ะ แค่10 รอบก็เริ่มเบื่อแล้วค่ะ แต่สำหรับคอมพิวเตอร์มันไม่มีฮอร์โมนแห่งความเครียดครับ ไม่มีวิญญาณแห่งความเบื่อหน่าย กลไกการวนลูปมันทำหน้าที่ดึงเอาตรรกะแบบมนุษย์ไปฝังไว้ในเครื่องจักรทำให้มันสามารถประมวลผลงานซ้ำๆเดิมๆได้เป็นล้านๆครั้งต่อวินาที ด้วยความแม่นยำระดับ 100% เท่ากันทุกรอบเลยครับ ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ การยุบกระบวนการ 500,000 ขั้นตอนให้เหลือเพียงโค้ดไม่กี่บรรทัด ในผังงานที่วนลูปกลับมาที่เดิม มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำโค้ดให้สั้นลงนะครับ แต่มันคือการปลดปล่อยขีดจำกัดของการประมวลผล และมอบหมายความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมด ไปให้เครื่องจักรแบกรับแทนเราครับ ว้าว เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นคุณค่าของเทคโนโลยีลึกซึ้งมากค่ะ แล้วถ้าเราสั่งให้มันวนลูปเยอะมากๆ เป็นล้านๆรอบ หรือว่ามีการเอาลูปไปซ้อนในลูปอีกที เครื่องมันจะไม่ค้างหรือทำงานช้าลงหรอคะ สถาปนิกเขามีวิธีประเมินเรื่องนี้ก่อนเขียนโค้ดไหมคะ เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และนี่แหละครับคือสิ่งที่สถาปนิกซอฟต์แวร์ระดับมาสเตอร์เขาต้องคิดล่วงหน้า ซึ่งนำเราไปสู่แนวคิดที่เรียกว่า Big O Notation ครับ Big O มันคืออะไรคะเนี่ย คือการออกแบบอัลกอริทึมที่ดีเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ว่าโปรแกรมทำงานได้หรือเปล่านะครับ แต่มันต้องถามต่อว่ามันทำงานได้เร็วแค่ไหน และกินพื้นที่หน่วยความจำมากแค่ไหนด้วย Big O Notation ก็คือเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่สถาปนิกใช้เพื่อประเมินความซับซ้อนของลูปเหล่านี้นี่แหละครับ อ๋อ เหมือนการวัดประสิทธิภาพใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เราแบ่งการวัดออกเป็น 2 แกนหลักๆ คือความซับซ้อนด้านเวลา ว่าถ้าข้อมูลเพิ่มขึ้นจาก100เป็นล้านเนี่ย ระยะเวลาทำงานมันจะพุ่งพรวดเป็นทวีคูณเลยไหม กับความซับซ้อนด้านพื้นที่ ว่ามันจะเขมือบแรมของเครื่องไปจนหมดหรือเปล่า โห ฟังดูเหมือนสถาปนิกกำลังประเมินอัตราการกินน้ำมันของเครื่องยนต์ก่อนที่จะเริ่มสร้างรถยนต์เลยนะคะเนี่ย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ ถ้าเราเขียนลูปซ้อนลูปแบบไม่ระมัดระวัง Big O มันจะฟ้องเลยว่าโค้ดนี้ถ้าเอาไปรันกับข้อมูลจริงเมื่อไหร่เซิร์ฟเวอร์ระเบิดแน่นอนครับ เข้าใจเลยค่ะ ว่าทำไมต้องคิดวิเคราะห์ให้จบตั้งแต่ตอนร่างพิมพ์เขียว มนุษย์เป็นคนใช้สมองออกแบบสถาปัตยกรรม สร้างเงื่อนไขแห่งทางเลือก วัดประสิทธิภาพด้วย Big O แล้วค่อยปล่อยให้เครื่องจักรรับภาระหนักของการทำซ้ำไป ใช่แล้วครับ เอาละค่ะ นี่คือการเดินทางจากภาพร่องในอากาศสู่เครื่องจักรที่ทรงพลังนะคะ จากการเจาะลึกข้อมูลของเราทำให้เราเห็นว่าก่อนที่อะไรมันจะกลายเป็นโค้ดสีสันสวยงามที่เราคุ้นตากัน มันต้องผ่านกระบวนการตั้งแต่การเลือกวัสดุก้อนอิฐ หรือชนิดข้อมูลอย่างพิถีพิถันให้เหมาะกับโกดัง ครับผม ผ่านการสกัดตรรกะด้วยซูโดโค้ด ผ่านการวาดผังงานเพื่อหารอยรั่วของการไหลของข้อมูล และถูกยึดโยงกันด้วยสถาปัตยกรรมระดับกฎเกณฑ์ ทั้งแบบลำดับ แบบเลือกทำและแบบวนลูป จนกลายเป็นซอฟต์แวร์ที่เปลี่ยนโลกได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับ ทักษะทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่คู่มือสำหรับการเขียนโปรแกรมหน้าจอคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ แล้วมันเอาไปทำอะไรได้อีกคะ มันคือกระบวนการคิดเชิงระบบที่แข็งแกร่งที่สุดรูปแบบหนึ่งเลยครับ
เมื่อเราเข้าใจกระบวนการย่อยปัญหา และสร้างเงื่อนไขแบบนี้ เราสามารถนำสถาปัตยกรรมทางความคิดนี้ ไปประยุกต์กับการวางแผนงาน หรือการแก้ปัญหาความซับซ้อนในชีวิตจริงได้ทุกรูปแบบเลยครับ เห็นด้วยแบบไม่มีข้อกังขาเลยค่ะสำหรับทุกคนที่กำลังย่อยข้อมูลที่แสนจะน่าทึ่งเหล่านี้ ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกกันไปในวันนี้ ดิฉันมีข้อคิดหรือคำถามสนุกๆที่อยากจะฝากทิ้งท้ายให้ลองไปทบทวนตัวเองดูค่ะ น่าสนใจครับ ลองว่ามาเลย ลองย้อนกลับมามองชีวิตประจำวันของเรากันดูนะคะ ในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาดำเนินชีวิตเนี่ย พวกเรากำลังใช้ชีวิตแบบตะกะแบบลำดับ คือเดินตามเส้นตรงไปข้างหน้าแบบไม่ตั้งคำถามอะไรเลย หรือว่าจริงๆแล้วเรากำลังติดหล่มอยู่ในการวนลูป วนทำกิจวัตรเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่ไม่มีการตรวจสอบเงื่อนไขใดๆว่ามันดีกับชีวิตเราหรือไม่ หืลึกซึ้งมากครับ และถ้าสมมุติว่าวันหนึ่ง เราสามารถมองเห็นพฤติกรรมตัวเองถูกกางออกมาเป็นผังงานได้อย่างชัดเจน เราจะอยากหยิบสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด หรือตั้งเงื่อนไขแบบ if else เข้าไปแทรกไว้ตรงจุดไหน เพื่อสร้างเส้นทางใหม่ๆ ทางเลือกใหม่ๆให้กับชีวิตบ้าง เป็นคำถามที่ชวนให้นำไปจินตนาการต่อยอดได้ดีเยี่ยมเลยครับ ลองนำไปจินตนาการและตั้งเงื่อนไขใหม่ๆให้กับตัวเองดูนะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามค่ะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ